ผมครับผมนี่ผมก็วันนี้มาน้องไข่สิงอาชาครับผมแล้วมาดูน้องป้าชื่อสุย่าครับเขาก็มาเก็บตัวมาสอนที่ค่ายสิงอาชาครับผมแล้วเขาก็มาต้องโชว์วันศุกร์ที่ 24ครับผมที่จะถึงครับผมแล้วเขามาต้องโชว์เวทีมวยราชดำเนินครับแล้ว FC ทุกคนอยากมาเชียร์ก็มาได้ครับผมโอเคสุย่าสู้ๆครับอาจารย์ครับวันที่ 24อาจารย์ไปไหมไปใช่ไหมไปหมดเลยบ่ผมไปด้วยนะครับแต่ผมจะไปถ่ายวิดีโอเนาะโอเคตุยับวันที่ 24